น้องนิรินเริ่มโตเป็นสาวแต่ก่อนไปโรงเรียนยังทำแบบนี้กับหมีอยู่ลูกไม่ว่าจะโตขนาดไหนนั้นก็ยังเป็นเด็กสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่วันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องนิรินลูกสาวของหนิงปณิตาและจินจรินกันค่ะเราจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องอยู่บ่อยครั้งผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวของสาวหนิงเองล่าสุดเมื่อถึงวันเปิดเทอมแล้วหนิงนั้นก็ได้เผยโมเมนต์ที่น้องนิรินนั้นนั่งตักขณะไปโรงเรียนระบุข้อความบอกเอาไว้ว่าเปิดเทอมสักที่เหยียดสิกแล้วตัวจะเท่ากันอยู่แล้วแต่ไปโรงเรียนยังนั่งทับหลับอยู่บนตัวสู้ๆนะคะคนเก่งของมีกับบทเรียนใหม่และสิ่งใหม่ที่ยากขึ้นเรื่อยๆกราบพี่ๆแฟนคลับในและนอกวงการเนี่ยเอ็นดูชมความน่ารักของน้องนิรินจำนวนมากเลยล่ะค่ะและเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ